เคยเป็นไหมครับไถดูรีวิวหนังเห็นนักวิจารณ์อวยยศกันยับคะแนนเว็บมะเขือเนี่ยพุ่งกระฉูดจนต้องรีบกดตั๋วไปดู แต่พอเข้าไปดูในโรงจริงๆเนี่ยในใจก็คิดเลยว่าโอ้โหนี่กูดูเรื่องเดียวกับพวกมึงอยู่ปะเนี่ยใช่ครับบ่อยครั้งที่รสนิยมของนักวิจารณ์แถวหน้ากับคนดูทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยมันมักจะสวนทางกันแบบคนละซีกโลกเลยฝั่งหนึ่งบอกว่านี่คืองานศิลปะชิ้นโบแดงแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่านี่คืองานทดสอบความอดทนชัดๆปล่อยให้คนดูนั่งหาวนั่งงงนั่งหลับหรือไม่ก็กำหมัดเดินออกจากโรงกันไปเลยวันนี้เราเลยจัดมาให้เน้นๆกับ12หนังที่นักวิจารณ์โหวตให้ชอบแต่คนดูพร้อมใจกันเกลียดบนเว็บไซต์ Rotten Tomato มาดูกันว่าจะมีหนังเรื่องไหนที่คะแนนเสียงแตกจนเกือบวางมวยกันบ้างและเรื่องโปรดของคุณหรือเรื่องที่คุณเกลียดจะติดโผนี้ด้วยไหมซึ่งจะมีเรื่องไหนบ้างที่เราหยิบยกกันมาพูดถึงในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสปายคิดเมื่อหนังเด็กสายลับสุดกาวถูกมองว่าคลิ้นในสายตาผู้ใหญ่เกิดอะไรขึ้นเมื่อหนังสายลับเด็กสุดเพี้ยนกวาดคะแนนจากนักวิจารณ์บน Rotten Tomato ไปสูงลิ่วถึง 92% แต่ฝั่งคนดูทั่วไปกลับเทคะแนนให้แค่ 47% ใช่ครับนี่คือความจริงสุดกับตลปัดของสปายคิดภาคแรกในปี 2001 ผลงานของโรเบิร์ต โรดิเกสที่สร้างแรงสั่นสะเทือนแบบงงกันทั้งบางในสายตาของนักวิจารณ์ยุคนั้นพวกเขาชื่นชมความสดใหม่จินตนาการที่ไร้ขีดจำกัดและความกล้าที่จะฉีกทุกกฎเกณฑ์ฮอลลีวูดของโรดิเกสหนังเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หน้าตาประหลาดมุกตลกแนวทะลึ่งทะเลนและการจับดาราระดับเอลิสมาเล่นบทเฉยๆซึ่งเหล่านักวิจารณ์มองว่ามันคืองานศิลปะแห่งความบันเทิงสำหรับเด็กที่ชาญฉลาดและเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ทว่ามุมคนดูทั่วไปโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต้องตีตั๋วเข้าไปดูพร้อมกับลูกๆหลายคนกลับรู้สึกว่ามันน่าอายและชวนกลาดเขาอ่วนเกินจะรับไหวความเพี้ยนหลุดโลกที่นักวิจารณ์รักกลับกลายเป็นความไร้เหตุผลในสายตาผู้ใหญ่ที่คาดหวังจะเห็นหนังสายลับที่มีสติมากกว่านี้และความต่างระดับฟ้ากับเหวนี้ก็ยิ่งดิ่งลงเรื่อยๆเมื่อหนังคลอดภาคต่อออกมาอย่างไม่หยุดยัง้งอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือหนังเรื่องนี้ซื่อสัตย์ต่อชื่อเรื่องของตัวเองอย่างที่สุดครับเพราะเป้าหมายหลักคือคิดหรือเด็กๆครับแม้ผู้ใหญ่จะกดคะแนนให้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเพราะไม่เข้าใจในความกาวแต่สำหรับเด็กยุค Y2K แล้วสปายคิดคือหนึ่งในหนังไอคอนิกที่เปิดโลกจินตนาการและมอบความสนุกให้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากและนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่นักวิจารณ์ยอมเปิดใจให้คะแนนความปังของมันในยุคนั้นครับกัปตันมาร์เวลตัวแม่พลังคอสมิกที่โดนคนดูรวมพลังกดบอมคะแนนล่วงลงเหวไปเลยครับกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ดุเดือดที่สุดของค่าย MCU เมื่อกัปตันมาร์เวลได้รับไฟเขียวชมเชยจากนักวิจารณ์ไปแบบอบอุ่นถึง 79% บน Rotten Tomato แต่พอหันไปดูฝั่งคนดูทั่วไปปุ๊บคะแนนกลับหักดิบสับเละจนน่าใจหายชนิดที่กลายเป็นแผลก้อนใหญ่ที่แฟนฮีโร่บางกลุ่มแทบอยากจะลืมว่ามีหนังเรื่องนี้อยู่ในไทม์ไลน์ด้วยย้อนกลับไปตอนปี 2019 ในมุมของเหล่านักวิจารณ์พวกเขาค่อนข้างเปิดใจและต้อนรับภาพยนตร์ฮีโร่หญิงเดี่ยวคนแรกของ Marvel เรื่องนี้อย่างดีหนังทำหน้าที่ปูทางไปสู่ Avengers Endgame ได้ตามมาตรฐานมีงาน CG อวกาศที่น่าตื่นตาตื่นใจมีพล็อตเรื่องการตามหาความทรงจำของบรีลาซันซึ่งก็ดูเป็นหนังสไตล์ไซไฟยุค 90 ที่สนุกใช้ได้นักวิจารณ์จึงพร้อมใจกันเทคะแนนฝั่งบวกให้ผ่านเกณฑ์ไปแบบสบายๆทว่าในฝั่งคนดูทั่วไปมันกลับกลายเป็นสงครามน้ำลายครั้งใหญ่ซึ่งต้องยอมรับครับว่าคะแนน 45% ที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการโดนรีวิวบอมด้วยหรือโดนกลุ่มแอนตี้แฟนเข้าไปลุมกดคะแนนหนึ่งนั่นแหละครับเพราะไม่พอใจในตัวนักแสดงและกระแสเฟมินิสต์แต่ถ้าเราตัดเรื่องดราม่าพวกนั้นทิ้งไปแล้วมองที่ตัวเนื้อผ้าของหนังล้วนๆแฟนมาร์เวลส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอยู่ดีครับว่านี่คือหนึ่งในงานที่แย่ที่สุดของ MCU เลยก็ว่าได้เพราะบทภาพยนตร์มันจืดชืดขาดเสน่ห์ขาดความสัมพันธ์ของตัวละครและที่สำคัญพลังของตัวกัปตันมาร์เวลเองเนี่ยมันโกงเกินไปจนทำให้ฉากแอคชั่นการต่อสู้เนี่ยมันขาดความลุ้นระทึกไปอย่างน่าเสียดายเลยครับสุดท้ายแล้วกัปตันมาร์เวลเลยกลายเป็นหนังที่แบกรับทั้งความกดดันและประเด็นสังคมนอกจอมากเกินไปแม้ว่าในแง่ของรายได้มันจะถล่มทลายทะลุ1,000,000,000 ดอลลาร์และฝั่งนักวิจารณ์จะพยายามช่วยพยุงคะแนนให้ดูดีแค่ไหนแต่สำหรับแฟนการ์ตูนเดนตายและคนดูทั่วไปอย่างเราๆแล้วหนังเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นภาคที่ขาดเสน่ห์และความสนุกในแบบที่มาร์เวลยุครุ่งเรืองเคยทำไว้ได้อยู่ดีครับเลเซนหนังสยองมุมมองผีสุดล้ำแต่คนดูกับสายหน้าถามมันน่ากลัวตรงไหนฉีกทุกตำราหนังผีสยองขวัญเลยครับกับเรื่องนี้ด้วยการให้คนดูรับบทเป็นผีซะเองแต่วิธีการเล่าเรื่องสุดล้ำแบบนี้ดันทำให้คนดูหลับคาโรงซะงั้น
กลายเป็นอีกหนึ่งเคสสุดโต่งทันทีครับเมื่อหนังผีพลังจิตวิทยาอย่างเพรเซนต์กวาดใจนักวิจารณ์สายอาร์ตไปได้ถึง 87% บน Rotten Tomato แต่ฝั่งคนดูทั่วไปที่ตั้งใจเข้าไปดูแบบกรี๊ดสลบสะบักสะบอมเนี่ยปาคะแนนล่วงลงเหวเหลือแค่ 52% เท่านั้นจนกลายเป็นหนังผีที่เรียกได้ว่านวัตกรรมล้ำเลิศแต่เสิร์ฟความหลอนได้ไม่ถูกใจมหาชนของแท้เลยครับในมุมมองของนักวิจารณ์เนี่ยหนังเรื่องนี้คือความสดใหม่ที่โคตรน่าสนใจผู้กำกับโซเดอร์เบิร์กโชว์ความเหนือชั้นด้วยการเล่าเรื่องผ่านครอบครัวหนึ่งที่โดนวิญญาณตามหลอกหลอนผ่านสายตาแบบ First Person แบบ POV ของตัวผีเองทั้งหมดพูดง่ายๆคือกล้องเนี่ยจะเป็นสายตาของผีนั่นแหละที่คอยเฝ้ามองคอยเดินตามสอดส่องพฤติกรรมคนในบ้านนักวิจารณ์เลยพากันฟินน้ำตาไหลกับงานภาพและเทคนิคการถ่ายทำการคุมบรรยากาศแบบค่อยๆกดดันแบบที่เขาเรียกว่า slow burn ที่เปลี่ยนหนังผีธรรมดาให้กลายเป็นทริลเลอร์ครอบครัวสุดลุ่มลึกเพราะว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปก็คงจะบอกว่าพวกผมอยากได้ความน่ากลัวไม่ได้อยากได้ความสร้างสรรค์คนดูส่วนใหญ่ที่ตีตั๋วเข้ามาเพราะคิดว่าจะได้เจอความสยองขวัญสั่นประสาทต่างพากันเหวอแดกและผิดหวังกันอย่างแรงเลยครับเพราะวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ของผู้กำกับเนี่ยมันเนิบช้าซึ่งจนกลายเป็นความน่าเบื่อในสายตาของคอหนังสยองขวัญสายแมสจึงพากันเทคะแนนทิ้งเพราะหนังมันไม่หลอนสะใจนั่นเองครับถ้าคุณเป็นแฟนหนังสยองขวัญแนวผีหลอกวิญญาณหลอนตบโต๊ะตุ้งแช่อะไรประมาณนั้นนะแล้วคืนวันเสาร์อยากจะหาหนังมาเปิดชวนสะดุ้งกรี๊ดลั่นบ้านสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยครับไม่งั้นคุณจะไม่ได้เจอผีหลอกแต่จะเจอความง่วงนอนมาหลอกหลอนแทนทั้งเรื่องครับ The Witch นักวิจารณ์ชาบูดุดงานศิลปะหนังผีระดับขึ้นหิ้งที่ทำคนดูหลับคาโลงเป็นทั้งมนต์ขลังและคำสาปคือนิยามของคะแนนบน Rotten Tomato ของ The Witch ครับหนังสยองขวัญปี 2015 ที่กวาดใจนักวิจารณ์ไปถึง 91% แต่ฝั่งคนดูทั่วไปกับปาคะแนนให้เหลือ 61% เท่านั้นจนกลายเป็นหนึ่งในหนังผีที่คนรักก็อวยไส้แตกคนเกลียดก็ด่าเปิดเปิงมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับในสายตาของนักวิจารณ์โรเบิร์ต เอดเจอร์คือผู้กำกับรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งเพราะเขาไม่ได้ทำหนังผีแบบตุ้งแช่ทั่วไปแต่ใช้ความเงียบบรรยากาศอึมครึมยุคคริสตศตวรรษที่ 17 อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาซ่อนนัยยะเกี่ยวกับการปลดแอกของสตรีและด้านมืดของศาสนาที่อาจต้องใช้ทักษะการตีความที่ค่อนข้างสูงสวนทางกับความต้องการความบันเทิงแบบย่อยง่ายซึ่งนักวิจารณ์ต่างยกย่องว่านี่คืองานศิลปะภาพยนตร์ชั้นเลิศที่ทรงพลังและซ่อนประเด็นจิตวิทยาเกี่ยวกับผู้หญิงได้อย่างลึกซึ้งทว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปที่ตีตั๋วเข้าไปเพราะนึกว่าเป็นหนังผีหลอกวิญญาณหลอนกลับต้องเจอกับความอึดอัดยืดยาดที่ชวนง่วงนอนตัวหนังเน้นความกดดันทางอารมณ์มากกว่าฉากน่ากลัวแถมประเด็นลึกซึ้งที่ผู้กำกับอยากจะสื่อสารก็อาจจะเข้าใจยากและลอยข้ามหัวคนดูไปไกลผลลัพธ์คือความน่าเบื่อในสายตาของคนที่กระหายความสะใจครับแต่ก็นับว่ายังโชคดีครับที่ผลงานต่อมาของเขาอย่าง The Lighthouse ได้รับการต้อนรับจากฝั่งคนดูที่อบอุ่นกว่าเดิมอาจเพราะเป็นความตลกร้ายแบบเพี้ยนๆหลุดโลกที่เข้าถึงง่ายขึ้นนั่นเอง The Witch จึงเป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีว่ารสนิยมความสยองขวัญของนักวิจารณ์และคนดูทั่วไปบางครั้งก็อยู่คนละขั้วกันเลยสำหรับคอหนังสายอาร์ตนี่คือหนังขึ้นทิ้งที่งดงามและหลอนลึกแต่สำหรับคนที่ต้องการความบันเทิงและฉากระทึกขวัญสะดุ้งโหยงก็คงต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบครับ The Green Knight หนังอัศวินสุดอาร์ตที่ทำคนดูนั่งหาวอร์ดมาถึงคิวของหนังหวังรางวัลสายดาร์กแฟนตาซีในตำนานอัศวินโต๊ะกลมกับเรื่อง The Green Knight ผลงานการกำกับสุดประณีตของเดวิด โลเวอรี่ที่ได้ดาราหนุ่มฝีมือเฉียบเดฟ พาเทลมารับบทนำที่ทำเอาเหล่านักวิจารณ์ก้มกราบในความงามระดับภาพวาดศิลปะในพิพิธภัณฑ์จนคะแนนสูงลิ่วถึง 89% บน Rotten Tomato แต่ฝั่งคนดูทั่วไปที่เผลอเข้าไปดูต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนีไปครับนึกว่าจะเข้ามาดูอัศวินสวมเกราะไล่ฟาดฟันกับยักษ์เขียวแบบดุดันไม่เกรงใจใครแต่สิ่งที่ได้เจอคือบทกวีอาร์ตแตกที่ชวนง่วงนอนสุดๆไปเลยครับพร้อมช่วยกันรวมพลังหักคะแนนทิ้งล่วงลงเหวเหลือแค่ 50% พอดิบพอดีจนกลายเป็นหนังอัศวินที่ทำให้คนดูเสียงแตกออกไปสองฝั่งอย่างสิ้นเชิงในมุมมองของนักวิจารณ์หนังเรื่องนี้คืองานศิลปะชิ้นโบแดงที่หาดูได้ยากมากในฮอลลีวูดยุคนี้พวกเขาพากันตื่นตาตื่นใจกับงานภาพที่สวยงามสะกดสายตาในทุกๆเฟรมแสงสีบรรยากาศและดนตรีประกอบที่ดูลึกลับเปลี่ยนไปด้วยมนต์ขลังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางศาสนาและความปรัชญาหนังไม่ได้เล่าเรื่องอัศวินผู้กล้าหาญแบบสูตรสำเร็จแต่เป็นการกระเทาะเปลือกความกลัวศักดิ์ศรีและสัจธรรมชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งจนนักวิจารณ์บางคนถึงกับยกย่องว่านี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปทว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปที่หวังจะหาหนังแอคชั่นแฟนตาซีผจญภัยสนุกสไตล์ King Arthur หรือ Lord of the Ring แล้วขอบอกเลยว่านี่คือความทรมานของแท้ครับตัวหนังดำเนินเรื่องแบบเดิมนาบเชื่องช้าแบบสโลว์เบิร์น
เต็มไปด้วยความนามธรรมสูงลิ่วตัวเอกแทบไม่ได้กวัดแกว่งดาบสู้กับใครแบบมันหยดแถมพล็อตเรื่องยังเต็มไปด้วยปริศนาและการตีความชวนปวดตับที่ถ้าไม่นิ่งพอมีหลับคาจอชัวร์ๆการหักดิบความคาดหวังจากหน้าหนังแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ให้กลายเป็นหนังสไตล์อินดี้สายประกวดเกรด A จึงทำให้คนดูทั่วไปรู้สึกอึดอัดและไม่จอยอย่างรุนแรงนั่นเองเดอะกรีนไนท์เลยกลายเป็นไอเทมปราบเซียนระดับ 5 ดาวที่ถ้าคุณเป็นสายเสพงานภาพสุดอลังการชอบการตีความปรัชญาชีวิตดิ่งๆลึกๆและรับได้กับเนื้อเรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไปหนังเรื่องนี้ก็คืองานมาสเตอร์พีซขึ้นหิ้งที่คุณจะต้องประทับใจแบบที่นักวิจารณ์อวยกันแน่นอนแต่ถ้าคุณเป็นคอหนังแมสทั่วไปที่อยากจะหาความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจพล็อตย่อยง่ายดำเนินเรื่องฉับไวแนะนำว่าให้กดยกเลิกภารกิจอัศวินเขียวนี้ด่วนเลยครับไม่งั้นคืนวันศุกร์ของคุณอาจจะกลายเป็นยานอนหลับชั้นดีเลยแหละ Kingdom of the Crystal Skull ภาคกะโหลกแก้วที่นักวิจารณ์ปล่อยผ่านแต่คนดูสับเละครับปู่ยอมรับเถอะครับว่าภาคนี้มันไม่รอดจริงๆนี่คือมหากาพย์การกวาดรายได้ที่ทำเอาแฟนหนังทั่วโลกกุมขมับเมื่อนักวิจารณ์พยายามปั้นให้อินเดียนาโจนส์ 4 ยกย่องอัญเชิญขึ้นหิ้งด้วยคะแนน 77% แต่ฝั่งคนดูตบโต๊ะฉาดและสวนกลับด้วยคะแนนความผิดหวังแค่ 53% เท่านั้นชนิดที่ฝั่งคนดูไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นเลยครับในมุมมองของนักวิจารณ์ยุคนั้นหลายคนอาจจะตื่นเต้นกับการได้เห็นการกลับมาของปู่แฮร์ริสันฟอร์ดอีกครั้งในรอบ 19 ปีบวกกับความพยายามเปลี่ยนบรรยากาศจากขุมทรัพย์โบราณธรรมดามาเล่นกับธีมยุคสงครามเย็นและการใส่เรื่องราวเหนือธรรมชาติอย่างเอเลี่ยนเข้ามาซึ่งนักวิจารณ์มองว่าเป็นการเปลี่ยนรสชาติที่สดใหม่และตอบรับกับยุคสมัยคลาสสิกของไซไฟยุค 50 ได้อย่างน่าสนใจทว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปตัวหนังกลับกลายเป็นความอึดอัดยืดยาดและฝืนธรรมชาติอย่างรุนแรงการแสดงของปู่แฮร์ริสันฟอร์ดดูเหนื่อยล้าเต็มกลืนในทุกๆฉากขณะที่ดาวรุ่งในยุคนั้นอย่างชัยอาร์ ลาบัฟแม้จะเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแต่เขากลับไม่มีเสน่ห์พอที่จะแบกหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ได้เลยมิหนำซ้ำบทภาพยนตร์ยังเต็มไปด้วยความไม่สมเหตุสมผลพล็อตที่ยัดเยียดและฉากหลบระเบิดนิวเคลียร์ในตู้เย็นอันลือลั่นความสนุกแบบตื่นเต้นเร้าใจที่เป็นหัวใจหลักของไตรภาคแรกกลายเป็นสภาวะจำยอมที่คนดูรู้สึกว่ามันจงใจและยัดเยียดมากกว่าจะสนุกจากใจจริง Kingdom of the Crystal Skull เลยกลายเป็นหนึ่งในเคสที่คนดูอยากสลับข้างคะแนนกับนักวิจารณ์มากที่สุดเรื่องหนึ่งครับมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าต่อให้ชื่อชั้นของผู้กำกับอย่างสตีเฟน สปิลเบิร์กและดาราระดับแม่เหล็กจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ถ้าเสน่ห์และความบันเทิงที่แท้จริงหายไปแฟนเดนตายก็พร้อมที่จะหันหลังและกดคะแนนให้แบบไม่ต้องไว้หน้าเลยครับโนอาห์มหากาพย์ล้างโลกที่พยายามจะล้ำแต่คนดูสวดมนต์ขอให้มันจบไวๆครับถือเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ความเห็นต่างครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดกับการหยิบเอาเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาปัดฝุ่นใหม่ในโนอาห์มหาวิบัติวันล้างโลกปี 2014 ผลงานของผู้กำกับสายดาร์กดาเรน อารอนอฟสกี้ที่สร้างความงุนงงให้กับคนดูจนถึงทุกวันนี้เพราะในขณะที่ฝั่งนักวิจารณ์พร้อมใจกันยกนิ้วอวยให้โนอาห์สอบผ่านแบบสวยหรูด้วยคะแนน 75% บน Rotten Tomato แต่ฝั่งคนดูทั่วไปกลับสายหน้าหนีแล้วสับเละจนคะแนนจมน้ำเหลือแค่ 41% เท่านั้นชนิดที่ทำเอาคนดูทางบ้านเกาหัวแกลกๆกันเลยซึ่งต้องยอมรับก่อนครับว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้คะแนนฝั่งคนดูต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้เป็นเพราะกลุ่มผู้ชมที่เคร่งศาสนาไม่พอใจอย่างแรงที่ตัวหนังแอบหยิบเอาเรื่องราวในคัมภีร์มาดัดแปลงเสริมแต่งใส่สีตีไข่จนหลุดจากกรอบความเชื่อเดิมไปไกลแต่ถ้านับเฉพาะในแง่ของความเป็นภาพยนตร์ล้วนๆคนดูส่วนใหญ่ก็โหวตเป็นเสียงเดียวกันอยู่ดีครับว่ามันคือหนังอีปิกฟอร์มยักษ์ที่พยายามจะจริงจังและลุ่มลึกด้วยการยัดเยียดสัญลักษณ์และการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนเกินจำเป็นจนกลายเป็นความน่าเบื่ออย่างมหันต์แถมยังทำให้เรื่องราวในตำนานที่ควรจะเน้นความตื่นตาตื่นใจของมหาอุทกภัยล้างโลกกลับดูจืดชืดไร้ชีวิตชีวาไปซะอย่างนั้นสุดท้ายแล้วโนอาห์เลยกลายเป็นหนังที่ขัดใจคนดูในทุกมิติครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายเคร่งศาสนาที่อยากดูตำนานที่ถูกต้องหรือเป็นคอหนังทั่วไปที่อยากเข้าไปดูหนังเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติสนุกเพราะสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือความน่าอึดอัดที่ยาวนานกว่า2 ชั่วโมงเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสคลาสสิกที่พิสูจน์ว่ารสนิยมของนักวิจารณ์กับคนดูทั่วไปบางทีก็อยู่คนละโลกกันจริงๆครับ King Kong เมื่อความรักของสปิลเบิร์กทำคนดูนั่งจนปวดคอเมื่อความรักของผู้กำกับทำคนดูนั่งจนปวดคอปวดหลังไปหมดแล้วครับป๋าแจ็คสันกราบนับถือในความใส่ใจแต่ความยาวหนัง3 ชั่วโมงเนี่ยมันเทสความอึดของคนดูชัดๆไม่น่าเชื่อว่ามหากาพย์ความรักของลิงยักษ์เวอร์ชันปี 2005 ที่กวาดใจนักวิจารณ์ไปสูงถึง 84% บน Rotten Tomato แต่ฝั่งคนดูทั่วไปกลับหมดแรงข้าวต้มปาคะแนนให้แบบครึ่งๆกลางๆแค่ 50% เท่านั้นจนกลายเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มยักษ์
ที่ทำเอาคนดูแตกแยกเป็น2ฝั่งอย่างสิ้นเชิงครับในมุมมองของนักวิจารณ์และแฟนเดนตายของ King Kong เวอร์ชันคลาสสิกปี1933หนังเรื่องนี้คือจดหมายรักที่สมบูรณ์แบบและทรงคุณค่ามากๆปีเตอร์แจ็คสันใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่งานดีไซน์ตัวคองงานสร้างเกาะกะโหลกไปจนถึงการแอบหยิบประโยคเด็ดจากเวอร์ชันเก่ามาใส่ให้แฟนๆได้กรี๊ดซึ่งนักวิจารณ์มองว่ามันเป็นงานที่เปี่ยมไปด้วยหัวใจแพชชั่นและความทะเยอทะยานขั้นสุดที่จะขยายโลกของคิงคองให้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ทว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปที่แค่อยากเข้าไปดูลิงยักษ์ตบกับไดโนเสาร์มันๆพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความยาวหนังระดับ3ชั่วโมงเต็มและปาไปถึง3ชั่วโมงครึ่งในเวอร์ชัน X10 ซึ่งกระดูกท้ายทอยของคนดูในโรงก็ไม่ได้อินไปด้วยเลยกับเวลาที่ผู้กำกับพยายามยัดเยียดรายละเอียดอันยิบย่อยเข้ามาแถมหนังยังสโลว์สตาร์ทหนักมากเพราะกว่าเราจะได้เห็นหน้าเจ้าคองโผล่มาบนจอเวลาก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วพอเข้าพาร์ทแอคชั่นปุ๊บหนังก็สาด CG ไดโนเสาร์และแมลงยักษ์เข้ามาแบบล้นทะลักจนบางทีก็ดูเยอะเกินเบอร์และยืดเยื้อจนทำให้คนดูธรรมดาเกิดอาการล้าและหลุดออกจากอินเนอร์ของหนังไปอย่างน่าเสียดาย King Kong 2005 เลยกลายเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีครับว่าบางครั้งความรักและแพชชั่นที่ล้นปรีของผู้กำกับถ้าไม่ถูกตกแต่งให้กระชับพอดิบพอดีก็อาจกลายเป็นความทรมานของคนดูได้เหมือนกันแม้ว่าในแง่ของงานสร้างมันจะยอดเยี่ยมจนนักวิจารณ์ต้องยอมสยบแต่สำหรับคนดูทั่วไปแล้วการเอาเวลา3ชั่วโมงไปนั่งดูลิงยักษ์ตบไดโนเสาร์แบบมาราธอนอาจไม่ใช่ไอเดียความบันเทิงที่ตอบโจทย์ในวันหยุดสักเท่าไหร่ในยุคนั้นครับแอดแอสตาหนังสุดอาร์ตกลางอวกาศที่คนดูตีเก๋นี่มันอินเตอร์สเตลล่าชัดๆหลอกดาวนี่ว่านึกว่าจะได้ดูหนังไซไฟแอคชั่นผจญภัยล้ำๆแต่ดันต้องมานั่งฟังตัวละครบ่นพร่ำเพ้อเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวอยู่คนเดียวกลางอวกาศซะอย่างนั้นเมื่อคะแนนของแอดแอสตาฉีกกระชากกันแบบน่าเกลียดฝั่งนักวิจารณ์ซูฮกให้ถึง 83% แต่ฝั่งคนดูที่ตีตั๋วเข้าไปดูถึงกับร้องกรี๊ดปาคะแนนลุ่งลงเหวเหลือแค่ 40% เท่านั้นจนกลายเป็นหนึ่งในหนังอวกาศที่โดนคนดูทางบ้านกลด่าที่สุดในรอบหลายปีเลยครับในมุมของนักวิจารณ์หนังเรื่องนี้คือบทกวีชิ้นงามที่เล่าเรื่องราวการสำรวจจิตใจมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งพวกเขาประทับใจกับการแสดงที่เงียบขรึมแต่ทรงพลังของแบรด พิตต์และประเด็นเรื่องของ Toxic Masculinity ที่สะท้อนผ่านความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกและที่จริงหนังก็ไม่ได้นิ่งจนน่าเบื่อนะเพราะมันมีทั้งฉากโจรสลัดไล่ล่าบนดวงจันทร์ฉากสู้กับลิงบาบูนอวกาศคลั่งหรือแม้กระทั่งฉากโต้คลื่นแถบวงแหวนดาวเคราะห์ซึ่งนักวิจารณ์มองว่ามันผสมผสานความแอคชั่นตื่นเต้นเข้ากับไซไฟปรัชญาได้อย่างมีชั้นเชิงทว่าในมุมมองของคนดูมันคือความทรมานอย่างแท้จริงครับหลายคนรู้สึกเหมือนโดนเอาตัวอย่างหนังหลอกตาเพราะพล็อตหลักมันช่างแสนอึดอัดพร่ำเพ้อและเต็มไปด้วยเสียงโมโนโทนกระซิบกระซาบของตัวเอกตลอดทั้งเรื่องไอฉากลิงบาบูหรือโจรสลัดดวงจันทร์ที่ใส่เข้ามามันก็ดูหลุดโทนและแปลกประหลาดจนน่าขันแถมตอนจบก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกตื่นตาตื่นใจสมกับความหวังระดับบล็อกบัสเตอร์สักเท่าไหร่เลยแอดอาสตาเลยกลายเป็นภาพสะท้อนชั้นดีของคำว่าลางเนื้อชอบลางยาในโลกของภาพยนตร์ครับถ้าคุณเป็นสายดูหนังเงียบๆชอบดำดิ่งกับงานภาพอลังการและปรัชญาชีวิตหนังเรื่องนี้ก็คืองานมาสเตอร์พีซที่นักวิจารณ์การันตีแต่ถ้าคุณเป็นคอหนังไซไฟสายแมสที่หวังจะเจอความตื่นเต้นความล้ำหรือมิติการเวลาแบบเดือดๆแล้วก็แนะนำให้ข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยครับเพราะเปิดดูเมื่อไหร่มีสิทธิ์หลับคาจอจนจมดิ่งสู่อวกาศแน่นอน Sausage Party แอนิเมชันสุดเพี้ยนกับปาร์ตี้เรท R ที่เสียงแตกพอดี 50-50 ใครบอกว่านักวิจารณ์ชอบดูแต่หนังน่าเบื่อสายรางวัลชวนช็อกตาตั้งมากเมื่อแอนิเมชันสุดกาวและทะลึ่งตึงตังอย่าง Sausage Party สามารถคว้าคะแนนจากนักวิจารณ์บน Rotten Tomato ไปได้สูงถึง 82% แต่ฝั่งคนดูทั่วไปกับเสียงแตกแบ่งค่ากันแบบรักครึ่งเกรดครึ่งทิ้งคะแนนไว้ที่ 50% พอดิบพอดีจนกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทิ้งความเหวอและเครื่องหมายคำถามไว้ในใจคนดูมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับในมุมมองของนักวิจารณ์หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ความลามกเกี่ยวกับเปรตแต่มันยังแอบซ่อนประเด็นปรัชญาที่ลึกซึ้งไว้อย่างเฉียบคมอย่างน่าเหลือเชื่อทั้งแฝงการจิกกัดเรื่องศาสนาลัทธิความเชื่อลัทธิอาเทวานิยมและการตั้งคำถามว่าถ้าพระเจ้าหรือสวรรค์ที่พวกเราเคารพบูชาแท้จริงแล้วมันไม่มีอยู่จริงล่ะจะเป็นยังไงการเดินทางของแก๊งอาหารอย่างไส้กรอกขนมปังบันและเบเกิลเพื่อค้นหาความจริงของชีวิตจึงกลายเป็นบทวิพากษ์สังคมที่นักวิจารณ์ยอมรับว่ามันชาญฉลาดมากเพราะว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปแม้ว่าหนังจะฮิตระเบิดระเบ้อจนขึ้นแท่นเป็นแอนิเมชันเรท R ที่ทำรายได้ที่สูงที่สุดตลอดกาลในตอนนั้นแต่กระแสวิจารณ์ฝั่งผู้ชมกลับหักดิบแบ่งครึ่งทันทีซึ่งเหตุผลสำคัญก็น่าจะมาจากฉากงานปาร์ตี้สุดสยิวกิ้วในช่วงท้ายที่เหล่าอาหารลุกขึ้นมามีเพศสัมพันธ์กันอย่างบ้าคลั่งหลุดโลกมันเป็นฉากที่ยาวนานและอึดอัดจนคนดูบางกลุ่มอาจจะขำกักสะใจในความกล้าบ้าบิ่นแต่ก็ทำให้คนดูอีกครึ่งหนึ่งกับรู้สึกกระอักกระอ่วนทนดูไม่ได้และมองว่ามันเป็นหนังที่กาวเกินขอบเขตความบันเทิงไปไกล
Sausage Party จึงกลายเป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีครับว่าแอนิเมชันบางเรื่องก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เรานั่งดูชิลๆขำๆเสมอไปหลายคนยังติดภาพความน่ารักแบบค่ายพิกซ่าพอมาเจอความดาร์กความรุนแรงและมุกเซ็กโจ่งแจ้งของอาหารเลยรับไม่ได้อย่างรุนแรงชนิดที่ว่าถ้าคุณคิดจะเปิดเรื่องนี้ดูพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวแล้วก็หยุดเลยครับไม่งั้นขอบอกเลยว่ามีบ้านแตกแน่นอน The Mastermind นักวิจารณ์ฮากากแต่คนดูเงียบกริบจนได้ยินเสียงแอร์กลายเป็นประเด็นชวนเกาหัวทันทีเมื่อภาพยนตร์ตลกร้ายสายอาชญากรรมอย่าง The Mastermind กวาดคำชมจากฝั่งนักวิจารณ์ไปได้สูงถึง 90% แต่พอหันไปดูฝั่งคนดูทางบ้านคะแนนกลับล่วงเหลือเพียงแค่ 52% เท่านั้นสวนทางกันแบบกูไม่กลับจนกลายเป็นเคสตัวอย่างของคำว่าตลกเฉพาะกลุ่มของแท้แน่นอนในมุมมองของนักวิจารณ์หนังเรื่องนี้คือความบันเทิงสไตล์อาร์ตเฮาส์ที่เพรียบพร้อมและสมบูรณ์แบบมากเคลลี่ไลชาร์ดยังคงรักษามาตรฐานความเฉียบคมในการทำหนังเนิบนาบแต่เต็มไปด้วยชั้นเชิงหนังเล่าเรื่องของหัวขโมยงานศิลปะมือสมัครเล่นที่พยายามจะทำภารกิจปล้นครั้งแรกแต่ดันเจออุปสรรคแบบเดือดดาดักดานซึ่งนักวิจารณ์มองว่าไอ้ความเงียบความอึดอัดและบทสนทนาเนิบๆนุ่มๆแฝงความตลกหน้าตายแบบนี้แหละมันคือความกวนโอยที่ชาญฉลาดและฮาแบบมีคลาสสุดๆทว่าในมุมมองของคนดูทั่วไปมันคือความเงียบเหงาชวนง่วงนอนอย่างรุนแรงครับต้องยอมรับครับว่ามุกตลกสไตล์เนิบช้าและความเดือดาที่ชวนอึดอัดมันเป็นรสนิยมที่ต้องปีนบันไดดูจริงๆคนดูสายแมสที่คาดหวังจะเข้ามาดูหนังปล้นหักเหลี่ยมเฉือนคมตลกโปกฮาแบบ Ocean Eleven หรือตลกโวยวายสไตล์บล็อกบัสเตอร์ต้องมาเจอกับความเงียบงันตัวละครพูดกันพึมพำและที่ร้ายแรงที่สุดคือฉากจบที่ตัดฉับแบบจงใจซึ่งนักวิจารณ์อาจจะมองว่าเป็นการตบมุกที่โคตรอัจฉริยะแต่ฝั่งคนดูทั่วไปกลับรู้สึกเหมือนโดนหักหลังและค้างคาใจจนอยากจะปาคะแนนทิ้งทันที The Mastermind เลยกลายเป็นผลงานพิมพ์นิยมตามสไตล์ของผู้กำกับคือนักวิจารณ์รักเวยไส้แตกแต่คนดูทั่วไปเข้าไม่ถึงอย่างสิ้นเชิงถ้าคุณเป็นสายเสพหนังอินดี้ชอบมุกตลกหน้าตายสไตล์เนิบๆหนังเรื่องนี้คืองานมาสเตอร์พีซขึ้นนิ่งเกรด A บวกแน่นอนแต่ถ้าคุณเป็นคอหนังทั่วไปที่อยากจะหาหนังขำขันคลายเครียดในวันหยุดขอบอกเลยว่าข้ามเรื่องนี้ไปเถอะครับไม่งั้นคุณจะต้องมานั่งกุมขมับถามตัวเองว่า 90% ของนักวิจารณ์เขาให้ค่าอะไรกันแน่ Star Wars The Last Jedi ฉีกตำราเจไดจนแฟนคลับอยากระดมทุนสร้างใหม่มาถึงตัวตึงของวงการหนังที่มีความเห็นแตกแยกมากที่สุดถ้าลิสต์นี้มีการจัดอันดับเรื่องนี้คงนอนมาเป็นที่ 1แบบทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นครับกับมหากาพย์สงครามอวกาศภาคที่ทำมาแฟนเกิร์ลแฟนบอยตีกันบ้านแตกมาจนถึงทุกวันนี้ใน Star Wars Episode 8 The Last Jedi ปี 2017 ที่ถ้าใครพูดชื่อหนังเรื่องนี้กลางวงกินข้าวเมื่อไหร่เตรียมตัวดูเพื่อนร่วมโต๊ะชี้หน้าด่าได้เลยครับแม้ The Last Jedi จะกวาดคำชมจากนักวิจารณ์บน Rotten Tomatoes ไปสูงลิ่วถึง 91% แต่ฝั่งแฟนเดนตายของมหากาพย์ชุดนี้กับลงพลังกันสับเละแบบไม่เผาผีจนคะแนนฝั่งคนดูล่มสลายเหลือแค่ 41% เท่านั้นกลายเป็นชนวนเหตุสงครามคีย์บอร์ดที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ Pop Culture เลยก็ว่าได้โดยในมุมมองของนักวิจารณ์หนังภาคนี้คือเนื้อเค้กชั้นดีที่หอยหามานานพวกเขาต่างชื่นชมในความกล้าหาญของผู้กำกับไลอ้อน จอห์นสันที่กล้าลุกขึ้นมาฉีกทุกกฎเกณฑ์และขนบธรรมเนียมดั้งเดิมที่เป็นเซฟโซนของ Star Wars ที่เคยทำมาตลอดหนังเต็มไปด้วยการหักมุมแบบคาดเดาไม่ได้การตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆของนิกายเจไดและงานภาพที่สวยจับใจซึ่งนักวิจารณ์มองว่านี่คือการเติบโตและพัฒนาการที่สดใหม่ของแฟรนไชส์เพราะว่าในมุมมองของแฟนคลับเดนตายการฉีกตำราของนักวิจารณ์มันคือการเหยียบย่ำความทรงจำวัยเด็กชัดๆแฟนๆรับไม่ได้อย่างรุนแรงกับการทำลายคาแรคเตอร์ระดับตำนานอย่างลุค สกายวอล์กเกอร์ให้กลายเป็นคนแก่หดหู่สิ้นหวังและหันหลังให้กับจักรวาลเพราะเรื่องการไล่ล่าอวกาศที่ดูไร้เหตุผลหรือแม้กระทั่งประเด็นชาติตระกูลของเลที่ถูกปัดตกไปแบบไร้เยื่อใยความขัดใจนี้รุนแรงถึงขั้นมีแคมเปญล่ารายชื่อออนไลน์เพื่อขอให้ค่ายล่าถอยแล้วรีเมคหนังภาคนี้ใหม่และจนถึงทุกวันนี้แค่พิมพ์ชื่อหนังเรื่องนี้ลงบนโซเชียลก็พร้อมที่จะลุกเป็นไฟได้ในพริบตาครับ The Last Jedi เลยกลายเป็นเคสตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับว่าบางครั้งการฉีกกรอบเดิมๆและความสดใหม่ที่ชาญฉลาดในสายตานักวิจารณ์มันอาจจะเป็นการหักหลังความผูกพันในสายตาแฟนเดนตายที่โตมากับแฟรนไชส์นี้เป็น10 ปีได้เช่นกันและนี่ก็คือโฉมหน้าของหนังที่พิสูจน์แล้วว่าคะแนนวิจารณ์ไม่ได้การันตีความสนุกสำหรับทุกคนเสมอไปบางเรื่องก็ปรัชญาล้ำลึกจนคนดูเข้าไม่ถึงบางเรื่องก็อาร์ตจัดจนงงตาแตกแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องของรสนิยมภาพยนตร์มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะเคยดูเรื่องไหนใน12เรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเห็นด้วยกับนักวิจารณ์ที่บอกว่ามันดีหรือยืนหยัดอยู่กับฝั่งคนดูที่บอกว่าขอเงินกูคืนเถอะลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิครับอยากรู้จริงๆว่าฝั่งไหนจะเยอะกว่ากันแน่นอนว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เรายังไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงกันในคลิปนี้
ถ้าเพื่อนๆอยากจะนำเสนอหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกพวกเราเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม